ในช่วงนี้เนื่องจากเป็นฤดูร้อนและอาจจะบางพื้นที่มีฝนตกในช่วงฤดูร้อนจึงแจ้งไปยังพ่อแม่พี่น้องที่ใช้รถใช้ถนนในช่วงนี้ให้ระมัดระวังเนื่องจากพายุลมแรงและฝนตกเป็นบางพื้นที่อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุในช่วงปลายฝนได้และขอเตือนไปยังพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งในช่วงจุดเสี่ยงระหว่างช่วงโค้งหรือทางเข้าเมืองหรือที่กำลังสร้างทางให้ระมัดระวังเนื่องจากตอนนี้ฝนตกอาจจะทำให้ถนนลื่นและจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายจึงให้พ่อแม่พี่น้องที่ใช้รถใช้ถนนให้ใช้ความระมัดระวังที่ใดถ้ามีการจะให้ช่วยเหลือแจ้งมายังสมาคมไฟสามัคคีกสิณหมายเลขเบอร์โทรศัพท์0816624423แจ้งเข้ามาในจุดบริการกู้ภัยสามัคคี